ผมวรเวท ประกายทองสุขนะครับเป็นฝ่ายอาคารนะครับดูแลเกี่ยวกับงานช่างนะครับบริษัทดูอินโฟนะครับที่บริษัทมีแอร์ทั้งหมด37เครื่องนะครับวันนี้เราเรียกใช้บริการ OF นะครับน้องจะทำงานทำความสะอาดได้ดีนะครับบริการดีตอนนี้น้องกำลังถอดแอร์อยู่OF สามารถแยกสั่งล้างได้เป็นรอบๆนะครับสะดวกตอนไหนสะดวกเวลาไหนเราสามารถเลือกเวลาได้วันนี้เราจะมีล้างแอร์2ประเภทนะครับแอร์ประเภทแขวนนะครับอันนี้คือที่ล้างอยู่คือแอร์แขวนส่วนอีกตัวนึงเป็นแอร์ติดผนังนะครับเหตุผลที่เลือกใช้ OF นะครับ OF ทำงานดีนะครับเราสะดวกเวลาไหนวันไหนเราสามารถนัดทางช่างได้นะครับโดยนัดล่วงหน้าแค่ประมาณสัก2-3 วันเราก็นัดได้แล้ว